มื้อนี้เมาสองสาบ่แม่ราคาได้แม่สองสาจากบาทละแม่โอ้สองสา6,000กัวมีจักระมังล่ะนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16กระมังมื้อนั้น16กระมังมื้อนั้นได้เงิน15,000เนาะ16กระมังได้เงิน15,000ได้มื้อนั้นเด้ที่เหมา6,500น่ะมันใหญ่ฮะสะใหญ่ว่าบ่มันนั่นนะแต่ราคาก็บ่เกินกันเด้สูสี1,500 บาทเบิ่งผลงานสิเป็นยังไงโอ้ประขอบปอกจริงๆ23 โลครึ่ง